ต้องไปศึกษาดูงานนี่เนอะโคตรเจ๊ออกอ่ะไปแล้วยายสีมันไม่ลงเฉยๆเลยครับผมนี่เราเข้าไปหากันอ่ะกี่กล้วยละใจหมดเลย